ดาบอกว่าดาไม่อยากกินไงเอาออกไปให้หมดเลยนะคุณหนูรินดาคว้างปาข้าวของจนตกไปที่พื้นแตกกระจัดกระจายพี่เลี้ยงก็ได้แต่ยืนตัวสั่นด้วยความกลัวคุณหนูรินดาคุณหนูที่เอาแต่ใจตัวเองถึงแม้ว่ารินดานั้นจะมีอายุถึง20 ปีและเป็นนักศึกษาของมหาลัยชื่อดังเรียนอยู่ชั้นปีที่2แต่เธอนั้นก็ยังทำตัวเป็นเด็กๆถ้าไม่ได้ดั่งใจรินดาก็จะแผลงฤทธิ์เหมือนดั่งเช่นวันนี้ที่รินดาอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมซึ่งเป็นกระเป๋าราคาแพงถึง7 หลักเมื่อเธอไม่ได้ดั่งใจก็คว้างปาข้าวของคุณผู้ชายสั่งเอาไว้เด็ดขาดห้ามคุณหนูใช้บัตรเครดิตนะคะรอให้คุณผู้ชายกลับมาก่อนกว่าคุณพ่อจะกลับมาก็เดือนหน้าดาจะใช้กระเป๋าพรุ่งนี้ทำไมคุณพ่อต้องตัดบัตรเครดิตดาด้วยคะคุณหนูลินดากำมือแน่นเม้มปากจนเป็นเส้นตรงตัวบอบบางสั่นเทาคุณพ่อของรินดามักจะไปดูธุรกิจที่ต่างประเทศเป็นเวลาหลายวันและครั้งนี้ก็ไปเกือบเดือนปล่อยให้คุณหนูรินดาอยู่กับพี่เลี้ยงซึ่งมันก็เป็นความเคยชินของคุณหนูรินดาเสร็จแล้วแต่เมื่อเธอโตขึ้นความเอาแต่ใจตัวเองนับวันก็ไม่มีใครห้ามปรามได้เสียงเคาะประตูเบาๆ3 ครั้งก่อนที่ประตูจะถูกเปิดออกชายร่างสูงใหญ่ใบหน้าหล่อคมคายผิวคล้ำแต่ทว่าเรียบเนียนเดินมาหยุดตรงหน้าของคุณหนูลุกขึ้นไปอาบน้ำแล้วไปมหาลัยได้แล้วครับไกรสอนบอดี้การ์ดส่วนตัวของลินดาไกรสอนนั้นเป็นเด็กต่างจังหวัดที่เข้ามาหางานทำที่กรุงเทพทางบ้านฐานะยากจนไกรสอนเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่6และได้มาเป็นบอดี้การ์ดให้กับคุณหนูรินดาถึงแม้ว่าไกรสอนนั้นจะเรียนจบแค่ชั้นม.6 แต่เขาก็มุมานะเขาได้เข้าเรียนต่อที่มหาลัยเปิดแห่งหนึ่งซึ่งเขาเรียนนิติศาสตร์และตอนนี้ไกรสอนก็ใกล้เรียนจบแล้วนี่นายใครอนุญาตให้นายเข้ามาในห้องฉันออกไปเดี๋ยวนี้นะยังไงฉันก็ไม่ไปมหาลัยถ้าฉันไม่ได้กระเป๋าใบนั้นคุณหนูลินดาเชิดหน้าขึ้นมองบอดี้การ์ดหนุ่มด้วยความไม่เกรงกลัวแต่ไกรสอนก็ไม่ได้ทำตามใจหญิงสาวเขาจับแขนเธอและกระชากร่างบอบบางจนลอยละลิ้วขึ้นมาจากที่นอนนุ่มก่อนที่จะดันเธอไปที่หน้าห้องน้ำนี่นายฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ไปไหนฟังไม่รู้เรื่องเหรอแล้วทำไมนายต้องทำรุนแรงกับฉันแบบนี้ด้วยคุณหนูรินดาก้มลงไปกะว่าจะกัดแขนของไกรสอนแต่บอดี้การ์ดอย่างเขาอยู่กับคุณหนูมานานหลายปีรู้ว่าคุณหนูมีนิสัยยังไงก่อนที่ฟันของเธอจะงับเข้ากับผิวของเขาชายหนุ่มก็ชักแขนออกทันทีทำให้คุณหนูกับหน้าขมำลงไปเธอเงยหน้าขึ้นมาและชักสีหน้าไม่พอใจก่อนที่จะทุบกำปั้นไปที่แผงอกแกร่งของไกรสอนหลายทีไกรสอนจับมือของเธอเอาไว้ทั้ง2 ข้างก่อนที่จะผลักเข้าไปภายในห้องน้ำและปิดประตูปล่อยฉันนะปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นายสอนนายมีสิทธิ์อะไรมาทำกับฉันนายมันก็เป็นแค่บอดี้การ์ดเป็นลูกจ้างฉันจะไล่นายออกคอยดูนะก่อนที่คุณหนูจะไล่ผมออกคุณหนูน่ะอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะผมจะรออยู่ที่ตรงนี้อีก20 นาทีถ้าไม่ออกมาผมจะเข้าไปหาคุณหนูเองลินดาได้แต่ร้องกรี๊ดกรี๊ดเสียงดังลำดวนยืนอยู่ข้างหลังของไกรสอนอดที่จะขำออกมาไม่ได้เพราะลำดวนรู้ดีว่าไม่มีใครเอาคุณหนูอยู่นอกจากบอดี้การ์ดหุ่นล่ำบึกคนนี้คนเดียวเมื่อสถานการณ์เริ่มจะดีขึ้นลำดวนจึงขอออกมาเตรียมอาหารเช้าให้กับคุณหนูไกรสอนยืนเฝ้าคุณหนูอยู่ที่หน้าห้องเมื่อเวลา20 นาทีตรงเป๊ะไกรสอนก็กำลังจะผลักประตูเข้าไปแต่ประตูถูกเปิดออกก่อนคุณหนูลินดาเดินออกมาเนื้อตัวเปียกปอนนี่นายไม่มีมารยาทเหรอออกไปฉันจะแต่งตัว
ได้ผมให้เวลาคุณหนู10 นาทีเพราะคุณหนูต้องรีบไปทานอาหารเช้าเดี๋ยวจะไปไม่ทันมหาลัยเพราะรถมันติดเขาออกคำสั่งหน้าเข้มเสียงดุคุณหนูเบะปากใส่ก่อนที่ไกรสอนจะเดินออกมาจากห้องปล่อยให้คุณหนูร้องกรี๊ดกรี๊ดกระทืบเท้าตึงๆด้วยความไม่สบอารมณ์10 นาทีตรงเป๊ะไกรสอนกำลังจะผลักประตูเข้ามาแต่คุณหนูเปิดประตูออกก่อนเธอรู้ดีว่าเวลาสำคัญกับไกรสอนมากแค่ไหนและเขาไม่เคยผิดเวลาแม้แต่วินาทีเดียวตอนนี้คุณหนูอยู่ในชุดนักศึกษาไกรสอนมองสำรวจการแต่งกายเมื่อเห็นว่าเรียบร้อยก็ผายมือให้คุณหนูเดินนำหน้าไปเมื่อไกรสอนมาส่งคุณหนูที่มหาลัยเสร็จเขาก็ขับรถออกมาที่ห้างสรรพสินค้าไกรสอนไม่ได้มีหน้าที่เพียงเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวของคุณหนูอย่างเดียวเขายังมีหน้าที่เช็คความเรียบร้อยของการบริหารงานที่ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้แทนคุณผู้ชายบิดาของคุณหนูรินดาอีกด้วยเมื่อไกรสอนเดินเข้ามาพนักงานต่างพนมมือไหว้เพราะไกรสอนนั้นก็เหมือนตัวแทนของเจ้าของห้างสรรพสินค้าสวัสดีค่ะคุณสอนทำไมวันนี้มาเร็วจังเลยคะนงนุชพนมมือไหว้เธอชื่นชมไกรสอนมากทั้งที่รู้ว่าไกรสอนเป็นเพียงแค่ลูกจ้างแต่นงนุชก็ชอบผู้ชายทำมาหากินพอดีว่าไปส่งคุณหนูก็เลยมาแต่เช้าผมขอดูยอดขายของแผนกจิวเวลรี่หน่อยนะและที่สำคัญที่ผมเคยสั่งให้ทุกคนทำต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะอย่าให้คุณหนูมาขอบัตรเครดิตใครไปรูดเป็นอันขาดเข้าใจหรือเปล่านงนุชพยักหน้ายิ้มเธอรู้สึกเขินอายมากที่อยู่ใกล้ๆไกรสอนเมื่อไกรสอนเช็คเกี่ยวกับยอดขายเรียบร้อยแล้วก็เดินเข้าไปภายในห้องของผู้บริหารซึ่งห้องนี้ก็เป็นห้องของบิดาของคุณหนูรินดาหลังจากนั้นไกรสอนก็ส่งรายละเอียดให้กับเจ้านายได้ทราบบิดาของรินดานั้นไว้ใจไกรสอนมากกว่าลูกสาวของตัวเองเสียอีกเขามอบหมายทุกอย่างให้กับไกรสอนได้ดูแลแม้กระทั่งรหัสตู้เซฟไกรสอนก็รู้แต่ชายหนุ่มเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์และมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณถ้าไม่ได้บิดาของรินดาไกรสอนคงไม่มีโอกาสได้เรียนต่อและทำตามความฝันของเขาเพราะเขาอยากจะเป็นทนายความเมื่อทำงานได้สักพักก้มลงมองนาฬิกาก็พบว่าเกือบได้เวลาที่คุณหนูจะเลิกเรียนแล้วชายหนุ่มไม่รอช้าออกไปรับคุณหนูทันทีเพราะไกรสอนเป็นคนตรงต่อเวลาแต่วันนี้ลินดากลับไปกับเพื่อนๆเพราะว่าเป็นงานวันเกิดของรุ่นพี่ที่เธอนั้นแอบปลื้มแต่รุ่นพี่คนนี้มีแฟนอยู่แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของลินดาด้วยดาเธอไปได้แน่เหรอพ่อเธอไม่อนุญาตให้เธอไปงานแบบนี้นะบอดี้การ์ดส่วนตัวเธอก็คงจะต้องไปอาละวาดอีกมะนาวพูดออกมาด้วยสีหน้าเคร่งเครียดเพราะเคยมีครั้งหนึ่งที่รินดาหนีไปงานเลี้ยงและบอดี้การ์ดก็ได้ตามมาก่อนจะลากตัวลินดากลับสร้างความแตกตื่นให้กับเพื่อนๆมากมะนาวไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในงานวันเกิดของแฟนหนุ่มงานวันเกิดของพี่ยังไงเราก็ต้องไปนะมะนาวให้ดาไปเถอะนะอีตาบอดี้การ์ดนั่นนาไม่รู้หรอกว่าดาไปเธอแน่ใจนะว่าบอดี้การ์ดคนนั้นจะไม่มาทำความเดือดร้อนในงานของฉันเธอพูดหัวคิ้วขมวดมุ่นเข้าหากันด้วยความกังวลและแล้วลินดาก็ออกไปกับมะนาวในส่วนของบอดี้การ์ดก็มาถึงพอดีเมื่อไกรสอนไม่เห็นคุณหนูมายืนรออยู่ด้านหน้าเหมือนเคยก็รีบเดินไปหารปภ.รปภ.บอกว่าเห็นคุณหนูลินดานั้นขึ้นรถเก๋งคันสีแดงและขับออกไปก่อนที่เขาจะมาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นไกรสอนจึงรีบขึ้นรถและขับตามมาลินดาไม่รู้เลยว่านาฬิกาข้อมือของเธอนั้นไกรสอนแอบติด GPS เอาไว้เพราะเขาไม่ไว้วางใจ
ไม่อยากที่จะให้ลูกสาวของผู้มีพระคุณต้องเป็นอะไรไปไกรสอนขับรถตามมาจนถึงบ้านหลังใหญ่มองเข้ามาด้านในก็ได้ยินเสียงเพลงดังโครมครามเขาบอกให้คนที่ยืนอยู่หน้าประตูเปิดประตูให้กับเขาเพราะเขาเป็นผู้ปกครองของลินดาและจะมารับตัวเธอกลับบ้านเมื่อเดินเข้ามาลินดาก็เต้นด้วยความสนุกสนานในมือของเธอถือแก้วน้ำสีอัมพันธ์ซึ่งนั่นมันก็เป็นข้อห้ามสำหรับเธอด้วยไกรสอนยืนกอดอกหลี่ตามองลินดาริมฝีปากหนายกยิ้มขึ้นดวงตาจ้องเขม็งเมื่อมะนาวเห็นว่าบอดี้การ์ดหนุ่มมาจึงสะกิดแขนของลินดาเบาๆดาดูนั่นน่ะใครมาลินดากำลังเต้นอย่างเมามันหยุดชะงักก่อนที่จะหันมามองเมื่อพบว่าเป็นใครลินดาถึงกับอ้าปากค้างด้วยความตกใจไม่คิดว่าอีตาบอดี้การ์ดจะตามเธอมาได้หญิงสาวเดินเข้ามาหาชายหนุ่มด้วยความไม่พอใจนี่นายมาทำอะไรเนี่ยกลับไปนะรู้ไหมว่าฉันอายเขาแล้วคุณดื่มอะไรอยู่ครับคุณหนูชายหนุ่มจิกตามองไปที่แก้วในมือของหญิงสาวก่อนที่จะดึงแก้วจากมือของเธอมาแล้วกระดกดื่มคุณหนูครับคุณผู้ชายห้ามคุณหนูดื่มของพวกนี้เด็ดขาดคุณหนูอย่าลืมสิครับว่าคุณหนูเป็นผู้หญิงถ้าเกิดอะไรขึ้นคุณหนูจะเอาตัวไม่รอดฉันโตแล้วในสอนนายหยุดทำเหมือนกับฉันเป็นเด็กตัวน้อยๆได้แล้วนะออกไปรอฉันข้างนอกโน่นถ้าฉันอยากจะกลับฉันจะโทรบอกเองไกรสอนยกมือขึ้นดูนาฬิกาข้อมือนี่เป็นเวลาเกือบ1 ทุ่มแล้วคุณหนูผมให้เวลาคุณหนูสนุกอีก1 ชั่วโมง2 ทุ่มเจอกันผมจะรอที่หน้าประตูแล้วผมจะไม่เข้ามารบกวนอีกนายจะบ้าหรือยังไงกันงานเลี้ยงที่ไหนเขาเลิกตอน2 ทุ่มออกไปเลยนะฉันไม่อยากเห็นหน้านายอีกไกรสอนเดินออกมาโดยไม่ได้โวยวายอะไรเมื่อไกรสอนดูนาฬิกาข้อมือตอนนี้เหลือเวลาอีก5 นาทีจะถึง2 ทุ่มชายหนุ่มจึงเดินเข้ามาตามรินดามะนาวบอกว่ารินดาขึ้นไปข้างบนเพราะเธอบอกว่าดื่มเยอะและรู้สึกปวดหัวไกรสอนรู้สึกเป็นห่วงเขาจึงขึ้นมาด้านบนของตัวบ้านแล้วไกรสอนก็เปิดประตูห้องนอนทุกห้องนอนสุดท้ายถูกเปิดออกไกรสอนเดินตรงเข้าไปกระชากร่างชายหนุ่มที่กำลังทำไม่ดีไม่ร้ายกับคุณหนูของเขาจนร่างบอบบางของชายหนุ่มกระเด็นตกมานอนกับพื้นร้องโอดโอยคุณทำอย่างนี้กับคุณหนูได้ยังไงถ้ายังไม่อยากตายรีบออกไปเดี๋ยวนี้ไกรสอนชี้หน้าหนุ่มน้อยกลัวจนตัวสั่นวิ่งออกมาจากห้องไกรสอนนั่งลงไปข้างๆลินดาเอามือวางไปที่หน้าผากของเธอตัวร้อนนี่นะคุณหนูไม่สบายเหรอหลังจากนั้นไกรสอนก็อุ้มเธอมายังชั้นล่างแล้วพาเธอกลับส่วนมะนาวกับแฟนหนุ่มไม่ได้สนใจลินดาเลยเพราะวันนี้เป็นวันเกิดของแฟนหนุ่มมะนาวจึงเต็มที่สนุกสนานกับเพื่อนคนอื่นในขณะที่รินดานอนอยู่ภายในรถไกรสอนก็ถอดสูทตัวนอกแล้วห่มให้กับคุณหนูของเขาสายตาของไกรสอนที่มองเธอเต็มไปด้วยความห่วงใยเมื่อขับรถมาถึงที่บ้านไกรสอนก็รีบอุ้มคุณหนูเข้ามาภายในบ้านทันทีและเมื่อลำดวนเห็นก็รู้สึกตกอกตกใจตายจริงเป็นอะไรคะทำไมคุณหนูถึงเป็นแบบนี้ลำดวนถามด้วยน้ำเสียงเป็นห่วงก็คุณหนูของลำดวนน่ะลิอาจดื่มของมึนเมาก็เลยมีสภาพเป็นแบบนี้ไปเตรียมน้ำกับผ้าให้ฉันด้วยเมื่อสั่งเสร็จก็อุ้มคุณหนูขึ้นไปด้านบนส่วนลำดวนก็รีบไปหาน้ำกับผ้าบางๆเอาไปให้เมื่อลำดวนเอาเข้ามาให้แล้วไกรสอนก็สั่งให้ลำดวนออกไปเขาบอกว่าเขาจะดูแลคุณหนูเองหลังจากนั้นไกรสอนก็ทำการเช็ดตัวให้กับคุณหนูเขามองเธอด้วยสายตาที่บ่งบอกถึงความรักไกรสอนนั้นสนิทสนมกับคุณหนูมากรู้นิสัยของเธอดีถึงลินดาจะเป็นคนที่เอาแต่ใจแต่ว่าลินดาเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนและไม่ทันโลก
เพราะเธอนั้นถูกทนุถนอมเหมือนไข่ในหินซึ่งทำให้ผู้เป็นบิดารู้สึกเป็นห่วงจึงลงทุนจ้างไกรสอนมาดูแลเป็นพิเศษไกรสอนเห็นคุณหนูยังตัวร้อนเขาเลยไม่กล้าทิ้งคุณหนูไว้คนเดียวเขามานั่งที่โซฟาและเผลอหลับไปดึกสงัดเมื่อลินดาลืมตาขึ้นมองไปรอบๆก็เห็นว่าไกรสอนนั้นอยู่ในท่ากึ่งนั่งกึ่งนอนอยู่ที่โซฟาตัวของไกรสอนนั้นค่อนข้างสูงท่าทางของเขาจึงดูไม่ค่อยสบายรินดาจึงเดินเข้าไปใกล้ๆพร้อมกับนำผ้าห่มมาห่มให้พร้อมกับยกขาของเขาขึ้นมาวางไว้บนโซฟาถึงแม้ว่าขาของไกรสอนจะยาวเลยมานิดหน่อยแต่มันก็น่าจะเป็นท่าที่สบายกว่าหลังจากนั้นลินดาก็กำลังจะหันหลังเดินกลับมือใหญ่ของชายหนุ่มได้จับแขนของเธอเอาไว้คุณหนูทำอะไรครับเนี่ยฉันเป็นห่วงนายน่ะกลัวนายจะไม่สบายอากาศมันเย็นไม่ต้องห่วงหรอกครับเอากลับไปเถอะผมเป็นผู้ชายไม่เป็นอะไรหรอกเป็นผู้ชายแล้วยังไงล่ะนายก็เป็นคนเหมือนกันและไม่ต้องมาสั่งฉันทำโน่นทำนี่เพราะฉันคิดเองได้และอีกอย่างในห้องนี้ก็มีผ้าห่มหลายผืนพูดจบลินดาก็เดินไปนอนที่นอนของตัวเองแต่เธอกลับนอนไม่หลับหัวใจของเธอเต้นแรงเร็วใครจะไปกล้าหลับตาลงก็มีชายหนุ่มนอนอยู่ด้านหลังเรียวปากเล็กเป็นกระจับมีรอยยิ้มปรากฏขึ้นจริงๆแล้วรินดาก็ชื่นชมไกรสอนอยู่ลึกๆเพราะไกรสอนเป็นผู้ชายที่สู้ชีวิตวันเวลาผ่านไปตอนนี้ไกรสอนได้เรียนจบนิติศาสตร์และเขาก็สอบทนายได้ไกรสอนเป็นทนายเต็มตัวแล้วบิดาของรินดาบอกไกรสอนว่าถ้าเขาอยากจะลาออกไปเปิดบริษัททนายเขาก็ยินดีจะให้ความสนับสนุนแต่ไกรสอนปฏิเสธเพราะอยากที่จะรับใช้คุณผู้ชายและคุณหนูไปจนกว่าคุณผู้ชายและคุณหนูไม่ต้องการในขณะที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่นั้นภายในห้องทำงานลินดายืนแอบฟังเธอน้ำตาไหลลงมาก่อนที่เธอจะรีบเช็ดมันไม่ให้ใครเห็นในคืนวันนี้เองเป็นงานวันเกิดของไกรสอนซึ่งไกรสอนนั้นไม่เคยให้ความสำคัญกับงานวันเกิดของตัวเองและเขาก็แทบจำไม่ได้เลยว่าวันนี้เป็นงานวันเกิดเมื่อไกรสอนเดินเข้ามาก็พบว่าภายในห้องผิดปกติมีกลิ่นอะไรแปลกๆไกรสอนจึงเปิดไฟเสียงร้องเพลง Happy Birthday to you ได้ดังออกมาลินดาถือเค้กก้อนใหญ่ยืนอยู่ตรงหน้าเขานี่มันอะไรกันครับคุณหนู Happy Birthday นะในสอนฉันขอให้นายมีความสุขและเดินตามความฝันให้สำเร็จนะไกรสอนเพียงแต่ตกตะลึงกับสิ่งที่คุณหนูทำเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พิเศษมากจะมองอะไรอยู่ล่ะเป่าเค้กและอธิษฐานสิไกรสอนก้มลงไปเป่าเค้กก่อนที่จะอธิษฐานอะไรบางอย่างในใจแล้วทั้งสองคนก็สบตากันทำให้ต่างรู้ถึงความรู้สึกภายในจิตใจที่มันซ่อนเอาไว้ไม่มิดหลังจากงานวันเกิดของไกรสอนชายหนุ่มจึงได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเพื่อคุณหนูไกรสอนลาออกจากการเป็นบอดี้การ์ดและไปเปิดบริษัททนายไกรสอนเป็นทนายที่เก่งมากเขาว่าความชนะคดีใหญ่ๆหลายคดีเวลาล่วงเลยไปกว่า1 ปีที่ไกรสอนมุ่งมั่นในการทำอาชีพนี้จนรินดากับไกรสอนไม่ค่อยได้เจอหน้ากันแล้ววันนี้ไกรสอนก็พร้อมแล้วที่เขาจะทำตามหัวใจที่ตัวเองเรียกร้องเมื่อรินดากลับมาจากมหาลัยเธอก็ต้องแปลกใจเพราะพบว่าผู้เป็นบิดานั้นได้เรียกเธอเข้ามาภายในห้องรับแขกเมื่อเธอเข้ามาก็พบกับไกรสอนที่นั่งอยู่เขามองเธอด้วยสายตาเปี่ยมล้นไปด้วยความคิดถึงคุณสอนมาได้ยังไงคะงานไม่ยุ่งหรอไม่ครับวันนี้ผมตั้งใจจะมาหาคุณหนูแล้วก็คุณผู้ชายมีอะไรนายก็บอกลูกสาวฉันเลยนะ
ส่วนฉันไฟเขียวตลอดมีอะไรกันเหรอคะคุณพ่อคือว่าผมจะมาขอมั่นคุณหนูกับคุณผู้ชายไว้นะครับถ้าคุณหนูไม่รังเกียจลินดาใบหน้านิ่งเฉยทำให้ไกรสอนรู้สึกใจหายก่อนที่ลินดาจะยิ้มออกมาเธอรอคอยวันที่ไกรสอนกลับมาหาเธอผู้เป็นบิดาก็เห็นว่าลูกสาวโตแล้วและเธอก็เป็นผู้ใหญ่จึงอนุญาตให้ทั้งสองคนนั้นมั่นหมายกันเอาไว้ก่อนเมื่อลินดาพร้อมเมื่อไรเขาก็จะจัดงานแต่งงานให้ทั้งสองคนทันทีณริมแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้ทั้งสองคนได้นั่งทานอาหารท่ามกลางแสงเทียนบอดี้การ์ดหนุ่มได้จับมือหญิงสาวขึ้นมาก่อนที่จะจุมพิษผมรักคุณหนูนะครับฉันก็รักคุณค่ะหญิงสาวพูดเบาๆด้วยความเขินอายแล้วความรักของทั้งสองคนก็ได้ดำเนินต่อไปจบบริบูรณ์